สวัสดีค่ะทุกคนมอมมี่แอมเมลี่ในวันนี้เราก็ยังคงทำผ้าคาดผมกันต่อนะคะมาถึง EP ที่ 2 กันแล้วค่ะเพื่อนๆสามารถย้อนหลังกลับไปชมคลิปตอนที่ 1 ได้หากชื่นชอบผ้าคาดผมแบบนี้ค่ะผ้าคาดผมจากผ้ายืดอันนี้หม่อมทำมาจากเดรสตัวเก่าของหม่อมที่ใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็เลยได้ผ้าคาดผมมาใส่เข้ากับชุดพอดิบพอดีเลยค่ะก่อนจะไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องหม่อมมี่แอนด์มิลลี่อุปกรณ์หลักของเราก็จะเป็นผ้ายืดตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลยค่ะซึ่งผ้าที่เราจะใช้นั้นแบ่งออกเป็น2ส่วนแรกเป็นส่วนของผ้าที่ทำผ้าคาดผมและส่วนที่2เป็นผ้าสำหรับปิดรอยเย็บตรงท้ายทอยค่ะผ้าส่วนแรกผ้าสำหรับทำที่คาดผมมีความกว้างอยู่ที่3เซนติเมตรส่วนความยาวอยู่ที่25เซนติเมตรค่ะผ้าส่วนที่2ผ้าสำหรับปิดรอยเย็บตรงท้ายทอยอันนี้ขนาด 5x5 นิ้วค่ะอุปกรณ์ครบแล้วก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะให้เพื่อนๆตัดผ้าในส่วนแรกสำหรับทำผ้าคาดผมมา6ชิ้นเวลาตัดผ้าให้ตัดผ้าเป็นแนวตั้งนะคะพลิกผ้าด้านถูกขึ้นมาแล้วตัดผ้าตามแกนแนวตั้งตรงนี้ต้องระวังให้ดีๆไม่อย่างนั้นพอดึงผ้าแล้วผ้าจะกลับออกมาไม่ถูกด้านค่ะหลังจากนั้นก็ให้ดึงผ้าสำหรับทำผ้าคาดผมทั้ง6ชิ้นเลยค่ะนำผ้าแบ่งออกเป็น2 กลุ่มละ3เส้นมัดปลายด้วยยางรัดผมเพื่อเวลาที่เราดึงผ้าแล้วผ้าจะได้ไม่เลื่อนและง่ายต่อการดึงค่ะให้เพื่อนๆวางผ้ากลุ่มแรกให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะแล้ววางผ้ากลุ่มที่2ด้านบนห่วงของผ้ากลุ่มแรกเป็นลักษณะรูปตัว U แบบนี้ผ้ากลุ่มแรกจะมีปลาย2ด้านนะคะอันนึงอยู่ด้านบนส่วนอันนึงอยู่ด้านล่างนำปลายผ้าที่อยู่ด้านล่างของผ้ากลุ่มแรกพาดไปด้านบนของผ้ากลุ่มที่2ค่ะนำปลายผ้าของผ้าตัว U ฝั่งซ้ายล่างวางลอดไปใต้ห่วงส่วนปลายผ้าด้านบนนั้นพาดบนผ้าชิ้นที่1สอดใต้ผ้าชิ้นที่2แล้ววางพาดไปด้านบนของผ้าชิ้นที่1อีกครั้งตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลยค่ะขั้นตอนต่อมาเราก็มาทำการดึงผ้าค่ะดึงปลายผ้าให้ปลายทั้ง4ด้านเท่ากันจัดปมให้สวยงามตามใจชอบนำปลายผ้าฝั่งบนเย็บติดกันแล้วก็ปลายผ้าฝั่งล่างก็เย็บติดกันอีกเช่นเดียวกันค่ะตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอ เสร็จแล้วเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อน เราจะมาดูในส่วนของผ้าส่วนที่2กันต่อค่ะ ให้พลิกผ้าด้านถูกขึ้นมา พับครึ่งติดคลิป และเย็บด้วยตะเข็บเส้นตรงที่ตะเข็บ1เซนติเมตรเย็บเสร็จแล้วกลับผ้าออกมาให้พับผ้ารอยเย็บไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ
เอามาประกบกับผ้าคาดผมที่เราเตรียมไว้ เย็บปลายติดกันแล้วก็กลับผ้าที่เย็บเข้าไปข้างในก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะต้องระวัง ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากให้กำลังใจสนับสนุนให้หม่อมทำคลิปต่อๆไป ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องหม่อมมี่แอนด์มินลี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ I hope you all enjoy watching this video. Thank you for watching and see you soon. Bye bye.